ทีนี้มาดูเรื่องของตัว pressure บ้างนะครับเมื่อเราตั้งโฟไว้อยู่ตรงกลางนะครับ pressure ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ10นะครับ tidal volume ที่ได้ประมาณ260 270นะครับ tidal volume ที่ได้260 270ทีนี้เราลองเพิ่ม pressure นะครับลองเพิ่ม pressure ขึ้นไปประมาณ15นะครับสังเกตโฟอยู่เท่าเดิมนะครับเราจะได้ยินเสียงว่า I time นานขึ้นเมื่อเราปรับเพิ่ม pressure โดยที่โฟยังฟิกอยู่เท่าเดิมแล้ว tidal volume นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น600ไอไทม์นานขึ้น tidal volume มากขึ้นโดยที่โฟเท่าเดิมตอนที่เราเพิ่ม pressure